ยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราอัปโหลดไฟล์อะไรสักอย่างแล้วแบบเผลอกดยกเลิกกลางคันเนี่ยไอ้ไฟล์พวกนั้นมันหายไปไหนกันนะวันนี้แหละครับเราจะลองมาเปลี่ยนกระบวนการส่งข้อมูลที่เรามองไม่เห็นให้กลายเป็นการผจญภัยในโลกไซไฟที่แบบสุดจะตื่นเต้นเลยลองนึกภาพตามนะครับแค่5วินาทีในโลกของเราเนี่ยมันคือการเดินทางที่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในโลกไซเบอร์โอ้โหแค่แนวคิดนี้เนี่ยมันเปลี่ยนการรอโหลดไฟล์ที่แสนจะน่าเบื่อให้กลายเป็นเรื่องราวการผจญภัยที่เดิมพันสูงปรี๊ดขึ้นมาทันทีเลยใช่แล้วครับนี่คือเรื่องราวของข้อมูลกับการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากการอัปโหลดที่ถูกยกเลิกคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับการตีความคำว่าข้อมูลขึ้นมาใหม่หมดเลยครับโดยใช้ตัวละครโลกไซไฟมาเป็นภาพเปรียบเทียบเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละเอาละครับมาพบกับเหล่าผู้ส่งสารดิจิตอลกันเลยดีกว่าเรามาทำความรู้จักตัวละครหลักๆกันก่อนเลยซึ่งความเจ๋งของมันก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวแทนของหลักการทางวิทยาการคอมพิวเตอร์จริงๆที่แตกต่างกันออกไปครับคนแรกเลยพระเอกของเรานาย Data ครับเจ้านี้เนี่ยเป็นตัวแทนของโปรโตคอลที่ชื่อว่า TCP ซึ่งหัวใจของมันคือความน่าเชื่อถือและความถูกต้องเป๊ะๆของข้อมูลนึกภาพออกไหมครับเหมือนเวลาเราโหลดหน้าเว็บเนี่ยทุกอย่างต้องมาครบรูปต้องขึ้นข้อความต้องมาแล้วต้องเรียงกันอย่างถูกต้องสมบูรณ์ภารกิจของนาย Data ก็คือแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับคือต้องส่งแพ็กเกจข้อมูลให้ครบถ้วนห้ามมีตกหล่นเด็ดขาดแล้วก็มาถึงคู่หูสุดป่วนของเขาเจ้าบัคครับเจ้าตัวเขียวๆนี่แหละคือตัวแทนของโปรโตคอลอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า UDP ซึ่งตรงข้ามกับใน Data เลยนะเพราะเจ้านี่เน้นความเร็วมาก่อนความสมบูรณ์แบบลองนึกถึงเวลาเราดูไลฟ์สตรีมหรือวิดีโอคอลสิครับบางทีภาพมันอาจจะกระตุกนิดๆพิกเซลแตกไปบ้างแต่เสียงกับภาพมันก็ยังมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเพื่อให้การสื่อสารมันไม่ขัดตอนนั่นแหละครับคือธรรมชาติของเจ้าบัคเลยเรียกไว้ก่อนมีพระเอกมีคู่หูก็ต้องมีวายร้ายสิครับและนี่คือ The Cleaner หุ่นยนต์สุดอันตรายที่เป็นตัวแทนของกระบวนการในคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Garbage Collection ครับฟังดูดีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันคือระบบจัดการหน่วยความจำที่มีหน้าที่ไล่ล่าแล้วก็ลบข้อมูลที่ไม่มีใครต้องการแล้วทิ้งไปหรือที่เรียกว่าข้อมูลกำพร้าเพื่อให้ระบบมีพื้นที่ว่างสำหรับทำงานต่อไปได้พูดง่ายๆคือเป็นเพชฌฆาตของข้อมูลตกค้างนั่นเองเอาล่ะรู้จักตัวละครกันแล้วทีนี้มาดูจุดเริ่มต้นของเรื่องกันดีกว่าครับองค์ที่ 1การเดินทางที่สมบูรณ์แบบและการล่มสลายในพริบตาคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับทุกครั้งที่เรากดปุ่มอัปโหลดข้อมูลเป๊ะๆเลยการเดินทางเริ่มต้นได้แบบสวยงามสุดๆไปเลยครับนาย Data ถือกำเนิดขึ้นมาจากแสงสว่างวาบในเซ็นเซอร์กล้องแล้วก็ถูกส่งออกไปด้วยความเร็วสูงพุ่งไปตามถนนที่เรียกว่าไฮเวย์ใยแก้วนำแสงซึ่งภาพในเรื่องเนี่ยมันสวยมากเหมือนท่อแก้วที่วิ่งผ่านทะเลดิจิตอลเลยครับแต่แล้วหายนะก็บังเกิดครับเมื่อผู้ใช้งานในโลกแห่งความจริงกดปุ่มยกเลิกหรือบางทีสัญญาณเน็ตอาจจะหลุดไปดื้อๆเลยในเสี้ยววินาทีนั้นเองถนนไฮเวย์ที่สวยงามข้างหน้าก็พังทลายลงมาต่อหน้าต่อตาเลยครับและทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะข้อมูลที่ถูกยกเลิกกลางคันมันไม่ได้หายวับไปในทันทีนะครับแต่มันต้องไปเผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้ายกว่านั้นเยอะในองค์ที่ 2การเอาชีวิตรอดในแดนร้างดิจิทัลและการไล่ล่าที่ไม่มีวันสิ้นสุดในตอนนี้สถานะของนาย Data เปลี่ยนไปแล้วครับเขาได้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Orphan Packet หรือแปลตรงๆก็คือแพ็กเกจข้อมูลกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งและถูกหมายหัวว่าต้องถูกลบเท่านั้นเขาหลงทางอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ที่อันตรายสุดๆที่เรียกว่าเมืองแรมซึ่งก็คือภาพเปรียบเทียบของหน่วยความจำชั่วคราวหรือแรมในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองครับและไอเมืองแรมที่ว่าเนี่ยมันคือภาพสะท้อนของแรมได้เจ๋งมากเลยครับเพราะแรมคือที่ข้อมูลต่างๆวิ่งเข้าวิ่งออกกันอย่างรวดเร็ววุ่นวายตลอดเวลาดังนั้นสำหรับข้อมูลที่หลงทางอย่างนาย Data แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับสลัมในโลกไซเบอร์พังเลยเป็นเมืองที่มืดมิดเต็มไปด้วยไฟล์ที่เสียหายและเศษซากดิจิตอลที่รอวันถูกกำจัดแล้วจะรอดได้ยังไงล่ะเพื่อเอาชีวิตรอดจาก The Cleaner ใน Data กับเจ้าบัคก็ต้องใช้เทคนิคที่มีอยู่จริงๆในโลกคอมพิวเตอร์นี่แหละครับแต่ถูกเอามาตีความใหม่ให้กลายเป็นกลยุทธ์การหนีตายอย่างเช่นการใช้ encryption หรือการเข้ารหัสในเรื่องก็คือการปลอมตัวเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเพื่อหลบซ่อนหรือการเข้าไปซ่อนตัวในแคชซึ่งเปรียบเสมือนเซฟเฮาส์ลับนั่นเองครับมาถึงองค์สุดท้ายครับการแข่งขันครั้งสุดท้ายสู่ความปลอดภัยและในตอนที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะสิ้นหวังแล้วจริงๆแสงสว่างแห่งความหวังก็ส่องลงมาจากโลกแห่งความจริงครับและแสงสว่างที่ว่าคืออะไร
ก็คือการที่ผู้ใช้งานคนเดิม ดันไปกดปุ่ม retry หรือลองอีกครั้งนั่นเอง พอกดปุ๊บ ประตูสู่เซิร์ฟเวอร์ปลายทางก็เปิดขึ้นมาใหม่ แต่มันอยู่ไกลมาก และนี่แหละครับคือจุดที่นิสัยรักทางลัดของเจ้าบักจะได้โชว์ของสักทีและทางลัดที่ว่านั่นก็คืออุโมงค์ VPN ครับคือในโลกจริงเนี่ย VPN มันทำหน้าที่สร้างเส้นทางที่ปลอดภัยและเข้ารหัสข้อมูลของเราให้มันเดินทางข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ใช่ไหมครับในเรื่องนี้ก็เลยตีความออกมาเป็นภาพอุโมงค์สีเขียวสุดไฮเทคเป็นเส้นทางด่วนพิเศษที่เดอะคลีเนอร์ไม่สามารถเข้ามาวุ่นวายได้เลยแต่ถึงจะมีทางลัดการแข่งขันก็ยังไม่จบครับ The Cleaner ยังคงไล่ตามมาติดๆเลย พวกเขาทั้งคู่ต้องรีบไปให้ถึงประตูทางออกให้ได้ ก่อนที่ระบบจะตัดการเชื่อมต่อ หรือที่เราเรียกกันว่า Time Out ซึ่งเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับ และในที่สุดนาย Data ก็ทำสำเร็จครับ การเดินทางที่ยาวนาน การต่อสู้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในโลกไซเบอร์ ทั้งหมดนั้นจบลงในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีของโลกแห่งความจริงด้วยคำง่ายๆที่เราคุ้นเคยกันดี อัปโหลดเสร็จสมบูรณ์เรื่องราวทั้งหมดนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยแม้แต่กระบวนการทางเทคนิคที่ดูธรรมดาที่สุดเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าสุดยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่มันเลยทำให้อดคิดไม่ได้เลยนะครับว่าทุกครั้งที่เราแค่คลิกหรือแค่แตะปุ่มบนหน้าจอเนี่ยมันอาจจะมีการผจญภัยอันยิ่งใหญ่อะไรอีกบ้างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในอุปกรณ์ของเราแบบเงียบๆโดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ฝากกดติดตามไลฟ์มินิทเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยากให้ปรับตรงไหนบอกได้เลยครับ